บัวดูนี่สิดินเหนียวจากสันกำแพงคุณภาพดีมากเลยบัวดูนี่สิดินเหนียวจากสันกำแพงคุณภาพดีมากเลยสวยมากค่ะเอก ถ้าเอามาทำเครื่องปั้นดินเผาคู่กับผ้ามัดย้อมของบัวต้องดีแน่ๆสวยมากค่ะเอก ถ้าเอามาทำเครื่องปั้นดินเผาคู่กับผ้ามัดย้อมของบัวต้องดีแน่ผมอยากเปิดร้านที่นิมมานหรือในตัวเมืองเชียงใหม่ ผมอยากเปิดร้านที่นิมมานหรือในตัวเมืองเชียงใหม่ ๆใช่ค่ะ และเราต้องหาหุ้นส่วนที่กรุงเทพเพื่อขยายธุรกิจด้วยใช่ค่ะ และเราต้องหาหุ้นส่วนที่กรุงเทพเพื่อขยายธุรกิจด้วยเรามาเริ่มทำสินค้าตัวอย่างกันเถอะ เรามาเริ่มทำสินค้าตัวอย่างกันเถอะ ดีค่ะ บัวจะเตรียมผ้าครามส่วนเอกเตรียมดินนะดีค่ะ บัวจะเตรียมผ้าครามส่วนเอกเตรียมดินนะ งานฝีมือต้องใช้เวลาและความอดทน งานฝีมือต้องใช้เวลาและความอดทน บัวเชื่อว่าเสน่ห์ของงานฝีมือจะทำให้คนชอบค่ะ บัวเชื่อว่าเสน่ห์ของงานฝีมือจะทำให้คนชอบค่ะ นั้นเราไปที่โรงปั้นกันเลย นั้นเราไปที่โรงปั้นกันเลย ไปค่ะ ไปค่ะ ขั้นตอนแรกคือการนวดดินครับ ขั้นตอนแรกคือการนวดดินครับ ทำไมต้องนวดคะเอกทำไมต้องนวดคะเอก เพื่อไล่ฟองอากาศออกครับ ดินจะได้เนียน เพื่อไล่ฟองอากาศออกครับ ดินจะได้เนียน อุ้ยดินเย็นและนุ่มมากเลยค่ะอุ้ยดินเย็นและนุ่มมากเลยค่ะ นวดแรงๆแบบนี้ครับ เหมือนเรานวดแป้งขนมปัง นวดแรงๆแบบนี้ครับ เหมือนเรานวดแป้งขนมปัง เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ใช่ครับ นวดจนดินเหนียวและยืดหยุ่น ใช่ครับ นวดจนดินเหนียวและยืดหยุ่น ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ต่อไปเราจะเอาขึ้นแป้นหมุนกัน ต่อไปเราจะเอาขึ้นแป้นหมุนกัน ตื่นเต้นจังค่ะ ตื่นเต้นจังค่ะ วางดินไว้ตรงกลางแป้นหมุนนะครับ วางดินไว้ตรงกลางแป้นหมุนนะครับ มันหมุนเร็วมากเลยค่ะเอก มันหมุนเร็วมากเลยค่ะเอก ใช้มือประคองดินให้นิ่งที่สุด ใช้มือประคองดินให้นิ่งที่สุด ต้องใช้สมาธิมากเลยนะคะเนี่ย ต้องใช้สมาธิมากเลยนะคะเนี่ย ค่อยๆกดมือลงไปครับ เพื่อให้ดินสมดุล ค่อยๆกดมือลงไปครับ เพื่อให้ดินสมดุล ว้าว ดินเริ่มเปลี่ยนรูปทรงเป็นแจกันแล้ว ว้าว ดินเริ่มเปลี่ยนรูปทรงเป็นแจกันแล้ว เราเรียกว่าการปั้นครับ เราเรียกว่าการปั้นครับ สวยมาก เหมือนงานศิลปะที่มีชีวิตเลย สวยมาก เหมือนงานศิลปะที่มีชีวิตเลย เสร็จแล้วต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้งก่อนเผา เสร็จแล้วต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้งก่อนเผา ขั้นตอนต่อไปคือการเคลือบใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปคือการเคลือบใช่ไหมคะ นี่คือน้ำเคลือบสูตรโบราณครับ นี่คือน้ำเคลือบสูตรโบราณครับ สีมันดูขุ่นๆนะคะ ไม่เห็นเขียวเลย สีมันดูขุ่นๆนะคะ ไม่เห็นเขียวเลย พอมันโดนความร้อนในเตาเผา มันจะกลายเป็นสีเขียวหยกครับ พอมันโดนความร้อนในเตาเผา มันจะกลายเป็นสีเขียวหยกครับ สวยมาก
เรียกว่าสีศิลาดลสวยมาก เรียกว่าสีศิลาดล และจะมีลายแตกลายงาที่สวยงามด้วย และจะมีลายแตกลายงาที่สวยงามด้วย เหมือนอัญมณีในรูปแบบเซรามิกเลยค่ะ เหมือนอัญมณีในรูปแบบเซรามิกเลยค่ะ งานของผมเสร็จแล้ว ต่อไปตาบัวบ้างนะ งานของผมเสร็จแล้ว ต่อไปตาบัวบ้างนะ ได้เลยค่ะ บัวจะทำให้ดูว่าผ้าครามสวยแค่ไหน ได้เลยค่ะ บัวจะทำให้ดูว่าผ้าครามสวยแค่ไหน ผมพร้อมเรียนวิชามัดย้อมแล้วครับ ผมพร้อมเรียนวิชามัดย้อมแล้วครับ เตรียมมือให้เลอะสีครามได้เลย เตรียมมือให้เลอะสีครามได้เลย เริ่มจากพับและมัดผ้าขาวค่ะ เริ่มจากพับและมัดผ้าขาวค่ะ มัดแน่นๆแบบนี้เหรอครับบัว มัดแน่นๆแบบนี้เหรอครับบัว ใช่ค่ะ ยิ่งมัดแน่น ลายขาวก็จะยิ่งชัด ใช่ค่ะ ยิ่งมัดแน่น ลายขาวก็จะยิ่งชัด ภาษาไทยเรียกมัดย้อม เพราะต้องมัดก่อนย้อมใช่ไหมครับ ภาษาไทยเรียกมัดย้อม เพราะต้องมัดก่อนย้อมใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเราจะไปที่หม้อคราม ถูกต้องค่ะ ต่อไปเราจะไปที่หม้อคราม กลิ่นครามหมักนี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ กลิ่นครามหมักนี่เป็นเอกลักษณ์จริงครามคือสิ่งมีชีวิตค่ะ เราต้องดูแลเขาทุกวัน ครามคือสิ่งมีชีวิตค่ะ เราต้องดูแลเขาทุกวัน เหมือนผมที่ดูแลบัวทุกวันเลย เหมือนผมที่ดูแลบัวทุกวันเลย อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ เขินค่ะ อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ เขินค่ะ งานฝีมือคือความใส่ใจค่ะ งานฝีมือคือความใส่ใจค่ะ ๆ ผมพร้อมจุ่มผ้าลงไปแล้วครับ ผมพร้อมจุ่มผ้าลงไปแล้วครับ จุ่มผ้าลงไปในหม้อครามแล้วนวดเบาๆให้สีซึม จุ่มผ้าลงไปในหม้อครามแล้วนวดเบาๆให้สีซึม สีตอนอยู่ในหม้อดูเป็นสีเขียวเหลืองนะครับ สีตอนอยู่ในหม้อดูเป็นสีเขียวเหลืองนะครับ ดูนี่นะ พอเอาขึ้นมาเจออากาศ สีจะเปลี่ยน ดูนี่นะ พอเอาขึ้นมาเจออากาศ สีจะเปลี่ยน ว้าว จากเขียวกลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม สวยมาก ว้าว จากเขียวกลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม สวยมาก นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ ภาษาไทยเรียกสีนี้ว่า สีคราม ภาษาไทยเรียกสีนี้ว่า สีคราม สีครามจากธรรมชาติจะติดทนนานและไม่เป็นอันตราย สีครามจากธรรมชาติจะติดทนนานและไม่เป็นอันตราย พอแกะเชือกออก ลายที่ได้ก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ พอแกะเชือกออก ลายที่ได้ก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ หนึ่งเดียวในโลกค่ะ เหมือนงานปั้นของเอกเลยหนึ่งเดียวในโลกค่ะ เหมือนงานปั้นของเอกเลย เราพร้อมเอาสินค้าไปโชว์ในไลฟ์หรือยังครับ เราพร้อมเอาสินค้าไปโชว์ในไลฟ์หรือยังครับ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของบัว &A Craft นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของบัว &A Craft นะคะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีคอลเลกชันใหม่จากเชียงใหม่มาโชว์ครับ สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามีคอลเลกชันใหม่จากเชียงใหม่มาโชว์ครับ คุณส้มถามว่าแจกันราคาเท่าไหร่ ชิ้นนี้890 บาทค่ะ สวยมาก คุณส้มถามว่าแจกันราคาเท่าไหร่ ชิ้นนี้890 บาทค่ะ สวยมาก ใครรับแจกันชิ้นนี้พิมพ์ CF 890มาได้เลยนะครับ มีชิ้นเดียวในโลกครับ ใครรับแจกันชิ้นนี้พิมพ์ CF 890มาได้เลยนะครับ มีชิ้นเดียวในโลกครับ อุ๊ย คุณมาร์ค CF มาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวบัวแถมผ้าเช็ดมือมัดย้อมให้ด้วย อุ๊ย คุณมาร์ค CF มาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวบัวแถมผ้าเช็ดมือมัดย้อมให้ด้วย ขอบคุณมากครับ ส่วนใครที่รอผ้ามัดย้อม บัวมีลายไหนมาโชว์บ้างครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนใครที่รอผ้ามัดย้อม บัวมีลายไหนมาโชว์บ้างครับ มีเลยค่ะ ลายเกลียวคลื่น สีครามธรรมชาติ 100%เนื้อผ้านุ่ม ใส่สบายมาก มีเลยค่ะ ลายเกลียวคลื่น สีครามธรรมชาติ 100%เนื้อผ้านุ่ม ใส่สบายมาก มีคนถามว่ามีปลายทางไหม มีครับ เราส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้ครับ มีคนถามว่ามีปลายทางไหม มีครับ เราส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้ครับ แค่อยากได้ผ้าผืนนี้พิมพ์รับมาเลยค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แค่อยากได้ผ้าผืนนี้พิมพ์รับมาเลยค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ไลฟ์วันนี้สนุกมากครับ ลูกค้าทักกันเก่งจริงๆ ไลฟ์วันนี้สนุกมากครับ ลูกค้าทักกันเก่งจริงๆ พรุ่งนี้เราไปเดินดูที่เช่าขายของกันครับ พรุ่งนี้เราไปเดินดูที่เช่าขายของกันครับ ดีค่ะ ดูหลาย ๆ ที่ไว้เปรียบเทียบ ดีค่ะ ดูหลาย ๆ ที่ไว้เปรียบเทียบ เราไปเดินดูที่แถวประตูท่าแพเชียงใหม่กันไหม เราไปเดินดูที่แถวประตูท่าแพเชียงใหม่กันไหม ดีค่ะ ตรงนั้นนักท่องเที่ยวเยอะมาก น่าจะชอบงานเรา ดีค่ะ ตรงนั้นนักท่องเที่ยวเยอะมาก น่าจะชอบงานเรา หรือจะเป็นแถววัดอุโมงค์ที่มีความเป็นศิลปะสูง หรือจะเป็นแถววัดอุโมงค์ที่มีความเป็นศิลปะสูง บัวชอบบรรยากาศเก่าๆในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ บัวชอบบรรยากาศเก่าๆในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ ถ้าเราเปิดร้าน เราต้องจ้างพนักงานเพิ่มไหมครับ ถ้าเราเปิดร้าน เราต้องจ้างพนักงานเพิ่มไหมครับ ช่วงแรกเราช่วยกัน2 คนก่อนก็ได้ค่ะ ประหยัดเงิน ช่วงแรกเราช่วยกัน2 คนก่อนก็ได้ค่ะ ประหยัดเงิน บัวจะตกแต่งร้านด้วยผ้าคราม ส่วนเอกเน้นเซรามิกนะ บัวจะตกแต่งร้านด้วยผ้าคราม ส่วนเอกเน้นเซรามิกนะ เป็นคู่หูที่ลงตัวที่สุดเลยค่ะ เป็นคู่หูที่ลงตัวที่สุดเลยค่ะ สู้ๆเพื่อฝันของเราครับ สู้ๆเพื่อฝันของเราครับ สวัสดีครับคุณวี ผมเอกจากเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับคุณวี ผมเอกจากเชียงใหม่ครับ เขาว่ายังไงบ้างคะเอก เขาว่ายังไงบ้างคะเอก คุณวีสนใจอยากเห็นสินค้าตัวจริงของเราครับ คุณวีสนใจอยากเห็นสินค้าตัวจริงของเราครับ เยี่ยมเลย เขาเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ดังที่กรุงเทพใช่ไหม เยี่ยมเลย เขาเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ดังที่กรุงเทพใช่ไหม ใช่ครับ เขาอยากเป็นหุ้นส่วนกระจายสินค้าให้เรา ใช่ครับ เขาอยากเป็นหุ้นส่วนกระจายสินค้าให้เรา การมีพาร์ทเนอร์ดีๆ จะทำให้แบรนด์เราเติบโตค่ะ การมีพาร์ทเนอร์ดีๆ จะทำให้แบรนด์เราเติบโตค่ะ เขาชมว่าการประสานศิลปะล้านนากับความทันสมัยทำได้ดีมาก เขาชมว่าการประสานศิลปะล้านนากับความทันสมัยทำได้ดีมาก
บัวภูมิใจในตัวเอกจังเลยค่ะ บัวภูมิใจในตัวเอกจังเลยค่ะ ผมก็ภูมิใจในตัวบัวครับ เราจะไปกรุงเทพอาทิตย์หน้ากัน ผมก็ภูมิใจในตัวบัวครับ เราจะไปกรุงเทพอาทิตย์หน้ากัน เตรียมตัวเดินทางกันเลย เตรียมตัวเดินทางกันเลย เรามาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมง แกลเลอรี่นี้ใหญ่มากเลยนะบัว เรามาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมง แกลเลอรี่นี้ใหญ่มากเลยนะบัว สวยมากค่ะ เดินชมงานศิลปะระหว่างรอดีกว่า สวยมากค่ะ เดินชมงานศิลปะระหว่างรอดีกว่า โบดูรูปปั้นชิ้นนั้นสิ ทรงแปลกตาดีจัง โบดูรูปปั้นชิ้นนั้นสิ ทรงแปลกตาดีจัง มันดูทันสมัยมากเลยค่ะเอก ต่างจากงานปั้นศิลาดลของเราเลย มันดูทันสมัยมากเลยค่ะเอก ต่างจากงานปั้นศิลาดลของเราเลย แต่ผมว่าความประณีตคล้ายกันนะครับ ดูการลงสีนั้นสิ แต่ผมว่าความประณีตคล้ายกันนะครับ ดูการลงสีนั้นสิ ภาพวาดตรงโน้นก็ใช้สีสดใสเหมือนผ้ามัดย้อมของบัวเลย ภาพวาดตรงโน้นก็ใช้สีสดใสเหมือนผ้ามัดย้อมของบัวเลย การมาดูงานศิลปะหลากหลายแบบทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆนะ การมาดูงานศิลปะหลากหลายแบบทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆนะ ใช่ค่ะ งานฝีมือกับงานศิลปะมันอยู่คู่กันเสมอ ใช่ค่ะ งานฝีมือกับงานศิลปะมันอยู่คู่กันเสมอ ใกล้เวลาบ่ายสองแล้ว เราไปรอคุณวีที่จุดนัดพบกันเถอะ ใกล้เวลาบ่ายสองแล้ว เราไปรอคุณวีที่จุดนัดพบกันเถอะ ไปค่ะ บัวพร้อมแล้ว ไปค่ะ บัวพร้อมแล้ว วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยจริงๆนะบัว วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยจริงๆนะบัว ใช่ค่ะ แกลเลอรี่ของคุณวีก็บรรยากาศดีมาก เหมาะกับงานเราที่สุด ใช่ค่ะ แกลเลอรี่ของคุณวีก็บรรยากาศดีมาก เหมาะกับงานเราที่สุด สวัสดีครับคุณเอกคุณบัว ยินดีที่ได้พบกันตัวเป็นๆนะครับ สวัสดีครับคุณเอกคุณบัว ยินดีที่ได้พบกันตัวเป็นๆนะครับ สวัสดีครับคุณวี นี่คือสินค้าตัวอย่างที่เรานำมาจากเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับคุณวี นี่คือสินค้าตัวอย่างที่เรานำมาจากเชียงใหม่ครับ โอ้โห สีศิลาดลนี้สวยมาก ลายแตกลายงาดูละเอียดจริงๆ โอ้โห สีศิลาดลนี้สวยมาก ลายแตกลายงาดูละเอียดจริงๆ ส่วนนี้เป็นผ้ามัดย้อมครามลายใหม่ค่ะ เราเน้นงานฝีมือทุกขั้นตอน ส่วนนี้เป็นผ้ามัดย้อมครามลายใหม่ค่ะ เราเน้นงานฝีมือทุกขั้นตอน ผมมั่นใจว่าลูกค้าที่กรุงเทพต้องจองกันเต็มแน่นอน ผมพร้อมเซ็นสัญญาเป็นหุ้นส่วนครับ ผมมั่นใจว่าลูกค้าที่กรุงเทพต้องจองกันเต็มแน่นอน ผมพร้อมเซ็นสัญญาเป็นหุ้นส่วนครับ ขอบคุณมากครับคุณวี พวกเราจะตั้งใจผลิตงานคุณภาพดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับคุณวี พวกเราจะตั้งใจผลิตงานคุณภาพดีที่สุดครับ ความฝันของเราเป็นความจริงแล้วนะเอกความฝันของเราเป็นความจริงแล้วนะเอก ใช่ครับ ต่อไปเราจะมีร้านทั้งที่เชียงใหม่และกรุงเทพเลย ใช่ครับ ต่อไปเราจะมีร้านทั้งที่เชียงใหม่และกรุงเทพเลย ยินดีกับความสำเร็จของเรานะ ยินดีกับความสำเร็จของเรานะ